สวัสดีครับวันนี้พี่อันจะทำอะไรครับจะทำกุ้งจะกินเนื้อย่างนี้เราจะทำอันกุ้งใหญ่จะพาไปดูกุ้งใหญ่นี่กุ้งอันตัวเกเรมากกุ้งตัวเกเรเป็นยังไงกุ้งตัวเกเรเขาบอกนี่เนี่ยตัวแบบนี้เป็นตัวแบบนี้กุ้งตัวเกเรเป็นตัวแบบนี้ครับกุ้งตัวเกเรอันก็มีอันกุ้งก็มีปลามีปลาใช่ก็มีอันเส้นมีเส้นมีแก้วมังกรมีแก้วมังกรด้วยแอปเปิ้ลด้วยวันนี้พี่อันจะมากินอะไรกินเนื้อย่างอันเนื้อย่างสิครับเนื้อย่างกุ้งไปนั่งที่เดิมนั่งที่เดิมเดี๋ยวแม่จะพากินเนื้อย่างแล้วนะครับอ้าวยังหาวอยู่เลยสวัสดีสวัสดีสวัสดีจ้ะคนยูทูบคนไม่มีมานี้อย่างขโมยค่ะแบบตักเปลี่ยนที่ไปจะเปลี่ยนที่จะอันใช้อันตะเกียบเดี๋ยวใช้โซอันแม่น้องมันจะตะเกียบตะเกียบโอ้ไม่เหี่ยวยันไม่แม่แม่แม่ ครับแม่ครับอันตะเกียงนี่มันหม้อเดือดแล้วหม้อเดือดแล้วครับใครจะมากินเนื้อย่างกับพี่อันมาได้เลยนะครับที่บ้านพี่อันเองไปเดินกันกินได้เลยวันนี้บรรยากาศฝนตกไปทำงานไม่ได้ครับไปทำงานไม่ได้พี่อันก็เลยชวนเพื่อนๆมากินเนื้อย่างครับผมครับผมไปไม่ได้ฝนตกไปไม่ได้ฝนตกครับดูบรรยากาศรอบๆบ้านครับฝนตกไปไม่ได้เลยนู่นฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนเป็นลมมรสุมครับใช่ครับนี่เพิ่งซาเมื่อเช้ากับเมื่อคืนตกหนักมากไปทำงานไม่ได้เลยครับวันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆมากินเนื้อย่างอันกินอันกุ้งอันหนูอันกินอันกุ้งอันนี้อันใหญ่ๆอันมาลองกินเนื้อย่างเพื่อนๆมากินเนื้อย่างกับพี่อันนะครับกินเนื้อย่างกับพี่อันกันเลยพี่อันกินอะไรอ่ะไข่พี่อันกินไข่แต่พี่วันกินกุ้งแต่พี่อันกินไข่เป่าก่อนเป่าก่อนร้อนเป่าก่อนอันซอสพี่วันเอาซอสใส่ให้น้องด้วยซอสดำๆเอาใส่ให้น้องเป่าให้น้องด้วยวันนี้มีพี่เจมอ้วนด้วยพี่เจมอ้วนก็มากินเนื้อย่างนี่
ว้าวว้าวว้าว กินเต้นเต้น โอ้ยหนูกำลังเลยนะ ยายมาแล้วยายจะมากินเนื้อย่างกัน คนไม่ใส่มาผมไม่หับเลยกูกินข้าวหลามมี เปลี่ยนเมนูย่างกุ้งครับ ไม่รู้ทุกคนนี่ไม่เคยคิดนะเอากินดู พี่วันอร่อยไหมคะอ่ะกินถ้ากินให้ดูหน่อย กินแบบอร่อยอ่ะทำยังไง โอ้ต้องอ้าปากกว้างขนาดนั้นเลยนี่โอ้นี่คืออร่อยมากดูยายกินอะไรอ่ะยายกินมันแครอทนี่ค่ะมันแครอทยายกินมันแครอทมันแครอทย่างถ้ายายกินอร่อย เดี๋ยวเราไปเรียนนี่หาเรียน อร่อยมากไหมอ ข ร่ อ อง คนก็ ย ขายของเหรอ พนังกินเหล้าด้วย ค่ะนี่เนาะค่ะ เรียบร้อยแล้ว ไป เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วพี่อันอิ่มหรือยัง ยิ้มแล้ว อิ่มแล้ว สับปะรดด้วย มีสับประหลาดด้วยขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ที่รับชม ที่รักชมกินข้าวยิ้มแล้ว กินข้าวอิ่มแล้วช่องตั้มดัมซิ่ง ใช่ ใช่ ต้องกดอะไรบ้างนะ จะให้ชมดำซิ่งให้ของเพื่อนกินข้าว วันอย่าแก่ง อัน พูดดังๆ พูดดัง อันอย่าลืมอันกดไลค์ให้ดำซิ่งกินข้าวด้วยนะครับบ๊ายบาย ๆ บ๊ายบาย